ต้มน้ำให้เดือดใส่ตะไคร้หอมแดงกระเทียมต้มแขกหรือมะขามเปียกก็ได้และเต้าเจี้ยวเกลือลงไปในหม้อรอให้น้ำเดือดจึงใส่ปลาที่เตรียมไว้ลงไปต้มให้สุกจากนั้นตักใส่ถ้วยเพียงเท่านี้ก็ได้เมนูปลาหมอต้มเต้าเจี้ยวมารับประทานกันแล้วค่ะปลาหมอชำแหละปลาหมอชำแหละพร้อมเครื่องแกงผสมกะปิแท้มีเครื่องแกงต้มและเครื่องแกงเผ็ดปลาหมอผัดเกลือทอดในน้ำมันท่วมตัวกินได้ทั้งเกล็ดมีรสชาติกรอบปลาหมอหมักเกลือปลาสดเนื้อกรอบนอกนุ่มในปลาหมอต้มปลาหมอร้าปลาลาใต้ปลาหมอแดดเดียวกะปิแท้ผลิตด้วยกรรมวิธีพื้นบ้านเค็มน้อยไม่ปนแป้งไม่เกลือสีไม่ใส่ผงชูรสต้มและเครื่องแกงเผ็ดปลาหมอผัดเกลือทอดในน้ำมันท่วมตัวกินได้ทั้งเกล็ดมีรสชาติกรอบปลาหมอหมักเกลือปลาสดเนื้อกรอบนอกนุ่มในปลาหมอต้มปลาหมอร้าปลาลาใต้ปลาหมอแดดเดียวกะปิแท้ผลิตด้วยกรรมวิธีพื้นบ้านเค็มน้อยไม่ปน